3เสียงถูกไหมคะอักษรกลางขันได้กี่เสียง5เสียงอักษรกลางเนี่ยขันได้5เสียงครบทุก5เสียงเลยนะก็คือเสียงสามัญเอกโทตรีจักรวาลนะคะทีนี้ไปดูหมู่ที่3ด้วยกันหมู่ที่3คืออักษรอะไรลูกอักษรต่ำอักษรต่ำจะมีทั้งหมด24ตัวนะคะแบ่งออกเป็น2กลุ่มด้วยกัน2กลุ่มด้วยกันเป็นอักษรต่ำเดียวและอักษรต่ำคู่นะคะอักษรต่ำเดียวจะมี10ตัวอักษรต่ำคู่จะมี14ตัวด้วยกันมาดูนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างอักษรนะคะตามที่เราดูบนสไลด์นะคะบนสไลด์เขาบอกว่าอักษร3หมู่ไตรยางหรืออักษร3หมู่เนี่ยมันแบ่งเป็นกี่หมู่ลูก3หมู่ใช่ไหมคะไตรยางก็คือการแบ่งพยัญชนะไทย44ตัวตามเสียงพยัญชนะนะคะได้ทั้งหมด3หมู่ด้วยกันก็คืออักษรสูงอักษรกลางแล้วก็อักษรต่ำถูกไหมคะเดี๋ยวครูจะมีเกมให้เล่นนะคะเป็นเกมเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรนะปิงโกใช่ไหมคะแต่เป็นเกมปิงก็เล่นค่ะเราใช้คลิปเนี่ยวางนะกติกาการเล่นก็คือถ้าสมมติครูหยิบครูจะมีกล่องให้ครูจะมีกล่องนะคะอันนี้เป็นกล่องที่มันมีอะไรเนี่ยนะคะเด็กจะได้ตารางมาถูกไหมคะเหมือนไม่ใช่ตารางบอกเขาสิตารางปิงโกแล้วก็คิดดีกระดาษนะคะให้นักเรียนดูกับคำกติกานะกติกาคือถ้าสมมติครูหยิบพยัญชนะไทยมา1ตัวแล้วบอกว่าตัวนี้ไม่เป็นตัวอะไรลูกชอช้างอักษรอะไรลูกพ่อค้าฟันทองคือช้างพ่ออักษรอะไรอักษรต่ำอะไรต่ำพูดถ้านักเรียนมีชอช้างให้นักเรียนเอาคิดอีกกระดาษนะคะวางไว้ตรงชอช้างนะคะทีนี้มาดูรางวัลที่เราจะได้กันถ้าคนเขาเรียกว่าอะไรถ้าคนบินคนแรกนะคะจะให้ทำอะไรดีออกคำสั่งไหมออกคำสั่ง1อย่างนะคะอะไรก็ได้นั่นเลยค่ะเมื่อกี้เราเล่นเกมไปแล้วถูกไหมคนที่ปิงโกก็คือสแตมถูกไหมคะถือว่าถ้าใครปิงโกได้คนแรกจะได้ของขวัญหรือรางวัล1ชิ้นก็คือการทำไมลูกสั่งให้เพื่อนทำอะไรก็ได้ถูกไหมคะและทีนี้สแตมบอกว่าอะไรลูกให้เพื่อนทำอะไรให้พี่พีกับพี่ให้พี่พีกับพี่เต้นเพลงอะไรไก่ย่างเชิญตรงไปเพื่อนนั่นเองค่ะเดี๋ยวครูจะเปิดเพลงไก่ย่างให้แต่ว่าภาพมันจะไม่ขึ้นนะคะเพราะว่ามันขัดข้องทางเทคนิคนะเอากี่บทเอากี่รอบ1 รอบ1 รอบเรื่อง
ด่านสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วคือการเล่นเกมไตรยาอักษรสามหมู่ใช่ไหมคะเราก็ได้ผู้ชนะหลายคนแล้วก็ได้ทำไมคะได้สั่งเพื่อนด้วยใช่ไหมสนุกไหมคะสนุกอยากเล่นอีกไหมค่ะอยากเล่นอีกทีนี้เรามาสรุปบทเรียนกันค่ะไตรยางอักษรสามหมู่เนี่ยมันแบ่งออกเป็นกี่หมู่ลูก